ดูลูกเห็บตกเต็มพื้นเลยค่ะเมื่อกี้ฝนตกลงมาแรงมีแต่ลูกเห็บนะคะเนี่ยดูนะมองเห็นไหมสีขาวๆเดี๋ยวไปหาตรงที่พื้นตรงนี้มันมีพลาสติกมันจะมองเห็นชัดนะคะเนี่ยดูเดี๋ยวให้ดูลูกเห็บนะตกลงมาเต็มเลยแต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยลูกไม่ค่อยโตนะอันนี้ลูกเห็บนะคะเนี่ยเต็มพื้นเลยดูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคะเมื่อกี้ตอนฝนตกว่าจะถ่ายให้ดูตอนที่ฝนตกคราวนี้มันมองไม่ค่อยชัดนะคะแต่ตอนนี้กองอยู่ตรงพื้นอย่างนี้เนี่ยก็จะเห็นชัดกว่านะก็นี่อย่างนี้ลูกเห็บนะคะเต็มไปหมดเลยนี่เห็นไหมดูตรงพื้นนะคะที่เป็นตุ่มขาวๆนี่ดูตรงนี้จะเห็นชัดเยอะเลยนี่เป็นก้อนเป็นลูกๆเหมือนสาคูนะคะอากาศมันแปรปรวนลูกเห็บก็เลยตกนะก็นี่ดูตรงนี้นะในกระถางต้นไม้นี่ก็มีลูกเห็บเต็มเลยตรงนู้นนะบางทีก็จะลูกใหญ่กว่านี้นะแต่วันนี้เป็นลูกฝอยๆตามหญ้าก็มีนะตามหญ้านะคะมองอาจจะไม่ค่อยชัดเพราะว่าสีมันกลมกลืนกันเนาะแต่ว่าตรงดินนี้ก็จะเห็นชัดนะคะลูกเห็บตกนะถ้าตกแรงๆนี่บางทีหลังคารถทะลุเลยนะถ้าหลังคารถจอดอยู่ถ้ารถจอดอยู่ข้างนอกนี่บางทีลูกเห็บตกลงมาเยอะๆนี่หลังคานี่เป็นรูเลยค่ะนะก็นี่ให้ดูลูกเห็บนะตรงนี้ตรงหญ้านี่ก็ค่อนข้างขาวนะเห็นลูกเห็บอยู่ใช่ไหมคะนี่ถ้าเราโกยอย่างนี้ก็จะขึ้นมานะลูกเห็บเดี๋ยวตรงนี้เยอะเดี๋ยวขอเข้าบ้านก่อนแล้วกันเพราะว่าฝนจะเริ่มตกอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวนะคะก็เอามาให้ดูกันสนุกสนุกนะให้ดูอีกรอบนึงว่าเป็นลูกเห็บนะคะ